Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. In Australia, how do you pronounce Kirk to fail? Kirk to fail. What about US? Kirk to fail. Seriously, that sounds the same. สรุปไม่มีใครรู้เดี๋ยวหาคนไอซ์แลนด์แล้วมาถามว่ามันพูดยังไงเครือจุบเซลเนี่ย กลับมาหาดไดมอนด์บีชนะครับจากที่เราหนีที่แบล็กแซนด์บีชเราก็มีน้ำทะเลที่นี่อีกครั้งหนึ่งที่เห็นนี่น้ำแข็งนะฮะแล้วมันก็ลื่นมากด้วยแล้วเราหนีหนีบนน้ำแข็งเราควรจะมีที่สูงเพื่อป้องกันตัวเองและไอ้ทรายเนี่ยมันก็เข้าไปรองเท้าSo that's Vatnajökull glacier, because the name of the national park is actually coming from the glacier itself.อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ3 องศาจะไปว่ายน้ำเสื้อกันหนาวอย่างนะจะไปว่ายน้ำอากาศดีมีคนไม่ปกติมาร่วมทริปอีก2 คนข้างหน้านู้นในบ่อบูรากูนนะครับข้างบนเนี้ยเหนือน้ำเนี่ยอุณหภูมิประมาณ5 องศาแต่ในน้ำเนี่ย41ครับหน้าสุดล่าสุดนี้ไม่ปกติคือเรายังมีเพื่อนร่วมไม่ปกติอยู่นะครับอยู่อีก2 คนตรงนี้เพื่อนร่วมไม่ปกติแล้วก็ยังมีเพื่อนที่ไม่ปกติอีกมากมายในบ่อนี้นะฮะมันไม่ เป็นการว่ายน้ำที่แพงที่สุดที่แพงเคยเกิดมาเลยนะไม่ชัวร์เด็กข้างหน้าแม่ง170เจ็บหนักเลยจ่ายไปแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าแม่งคืออะไรนึกว่าเป็นที่พัก
พูดมา บูรากูนเนื้อเป็นที่พักก็จ่ายไปอ๋อแมงสาวว่ายน้ำงานนี้ แฮปปี้ไหมแฮปปี้ ก็สนุกดี ถือว่าเป็นเบียร์1,400แล้วก็มาร์ค10,400เจ็บเบียร์แฮปปี้ผมก็แฮปปี้